วันนี้แซ่บเจ้าสาวจะใช้เป็นปลากระป๋องตาสามแม่ครัวนะคะพริกเม็ดใหญ่เราจะใส่เพื่อเพิ่มสีสันนะคะทุกคนให้มันดูน่ารับประทานนะจ๊ะส่วนเม็ดเล็กเราจะเอาไปตำกับกระเทียมค่ะพอเจียวกระเทียมและพริกไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะทุกคนมันจะได้กลิ่นหอมแล้วนะคะเราสามารถใส่ปลากระป๋องไปได้เลยค่ะวันนี้แซ่บเจ้าสาวจะใช้แค่3กระป๋องนะคะเพื่อนๆสามารถใช้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้จ้ะสำหรับเมนูนี้แซ่บเจ้าสาวจะให้ออกติดหวานนิดๆนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถลองปรุงและลองชิมดูนะคะว่าจะใส่น้ำตาลกับน้ำปลาแค่ไหนและนี่ก็เป็นหน้าตาผัดกะเพราปลากระป๋องของแซ่บเจ้าสาวนะคะขอตัวไปทานข้าวก่อนละค่ะเช้า